ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Monster อมตีนตอนที่15วันเดย์เราจะพาคุณดำดิ่งไปในโลกของเหล่าเอเดมิกสุดแปลกหลากสายพันธุ์จากพื้นดินชื้นริมลำธารสู่ผนังหินสูงเสียดฟ้าท้องฟ้ากว้างสู่พื้นดินใต้น้ำกับเอเดมิกไลฟ์ทั้งหมด19ชนิดด้วยกันหลากหลายถิ่นอาศัยถูกแบ่งเป็น6หมวดได้แก่หมวดกบสายป่วนหมวดจิ้งจกและเก็กโคเกาะผนังสัตว์ลอยฟ้าแมงกระพรุนเรืองแสงสัตว์น้ำและหมวดปูหุ้มเกราะโบราณครับผมในขณะที่ผมกำลังเหนื่อยล้าพร้อมเข้านอนนั้นที่แกรนหับกับคึกครื้นกับเทศกาลเฟรนและแล้วเช้าที่สดใสก็มาถึงเหล่าวุฒิที่อ่อนเพลียจากการเต้นระบำกองไฟก็ได้เวลาพักผ่อนเสียทีวันนี้เป็นวันที่อากาศดีเหมาะที่จะออกสำรวจเอเดมิกแปลกๆที่ยังหลงเหลืออยู่ผมเดินทางไปที่ทุ่งราบวินเวิร์ดในสภาพอากาศที่ร้อนปางตายเช่นนี้ก็มีกบประหลาดๆตัวจิ๋วอาศัยอยู่ด้วยนั่นเองนั่นก็คือพาราโทสหรือกบที่ทำตัวเหมือนปลั๊กไฟมีชีวิตนั่นแหละครับผมมันตัวเล็กมากเลยอยู่แค่แถวพื้นดินตามโขดหินที่ราบสูงที่มีความชื้นสะสมชอบแอบอยู่ตามพุ่มไม้ใบไม้ร่วงหรือที่ดูไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วมีอะไรนั่นเองนิสัยของมันคือการชอบซุ่มเฝ้าดูเหตุการณ์ต่างๆและเมื่อศัตรูที่ตัวใหญ่กว่ามันหรือมอนสเตอร์เข้าใกล้มันก็จะสั่นระริกระรีกลัวจนตัวสั่นนั่นแหละครับผมเจ้ากบพาราโทสตัวนี้สามารถปล่อยก๊าซอัมพาตได้ด้วยนะครับผมเวลามันเจออันตรายหรือถูกใครย่างกรายเข้าไปใกล้เกินไปมันก็จะพองตัวออกแล้วก็ปึ๊กความรุนแรงของก๊าซอัมพาตนี้ไม่สามารถทำให้ใครตายได้นะครับผมแต่ก็มือไม้ชาไปหมดเลยนะเด็กถ้าไม่จะเป็นจริงๆอย่าเข้าไปใกล้มันเลยดีกว่าถัดมาที่กบลูกพี่ลูกน้องจากตัวสีเขียวมาเป็นตัวสีฟ้านะครับผมหรือเรียกว่าสลิปโทสนะเด็กเจ้ากบตัวนี้นะครับผมมีฟีโรโมนกล่อมประสาทที่ทำให้เราสูดดมเข้าไปเพียงแค่ไม่กี่วินาทีสมองก็จะสั่งการให้หลับสนิทได้เลยกบสายพันธุ์นี้ตัวสีฟ้าจะอาศัยอยู่ที่ไวเวอเรียและออยเวลส์เบซินเป็นหลักกบตัวนี้ชอบอยู่ในที่มืดใต้ใบไม้หนาๆหรือใกล้ลำธารที่เงียบมากๆไม่ใช่เพราะมันกลัวแสงนะครับผมแต่มันใช้ความเงียบและกลิ่นเป็นอาวุธหลักใต้ผิวหนังของมันมีต่อมพิเศษที่เรียกว่ากลิ่นลับอยู่เมื่อถูกกระตุ้นมันจะทำการพองตัวแล้วก็ปล่อยฟีโรโมนกล่อมประสาทอย่างที่บอกข้างต้นนะครับผมทำให้เหล่าฮันเตอร์และมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ล้มตัวนอนได้ทันทีถัดกันมาที่ลูกพี่ลูกน้องลำดับที่3ในโตรโทสกบตัวนี้ลวดลายเด็ดสระตีกว่าใครมันใช้การพลางตัวด้วยลวดลายบนตัวมันคล้ายกับหินลาวาในออยเวลสเปซิสเราสามารถพบเจอมันได้เดินประจิ้นประเจออยู่ในเขตลาวาและก็เขตที่มีน้ำมันนะครับผมเห็นหน้าตาแบบนี้แต่มันคือระเบิดเวลาแบบไม่มีตัวเลขนับถอยหลังนั่นเองมันมีถุงแก๊สไวไฟไว้ในร่างกายนะครับผมถ้าโดนตกใจมากพอหรือกระตุ้นมากพอมันก็จะระเบิดตัวเองขึ้นแม่เหมือนผู้งานสภากาชาดเลยนะครับผมแรงระเบิดของบันนั้นแม้ไม่รุนแรงขนาดที่ทำให้มอนสเตอร์ล้มตายได้แต่ก็พอสะดุ้งไปพิธีนั่นเองแล้วเดินไปไหนแล้วนั่นเดินกลับไปที่วิดเวิร์ดนั่นแหละครับผมเพราะว่าเราจะพาไปดูกิ้งก่าสีเขียวที่มีหงอนสะดุ้งดึงดังนั่นเองมันคือรัฟฟิศาสตร์ครับผมก่อนจะพูดถึงมันเราไปฟังเสียงร้องของมันดูก่อนดีกว่าครับเป็นไงน่ารักใช่ไหมล่ะหากคุณพบเจอมันตอนที่ไม่มีกระพุ้งแก้มไขมันแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมเพราะมันยังไม่ได้เติมพลังด้วยการกินแซบไบโอเอเนอร์จีจากผลึกคริสตัลนั่นเองเมื่อมันมีอาหารเพียงพอแล้วกระพุ้งแก้มของมันจะค่อยๆโตขึ้นและมีสีแดงสดสวยงามการที่กระพุ้งแก้มของมันมีสีแดงสดนั้นหมายถึงว่ามันมีสุขภาพที่ดีนั่นเองครับผมและยังเอาไว้หลอกล่อตัวเมียได้ด้วยแหล่งที่อยู่อาศัยของรัฟฟิศาสตร์นั้นอยู่แถวโขดหินในทุ่งราบวินเวิร์ดพวกมันใช้ชีวิตประจำวันโดยการยืนเฉยๆหรือไม่ก็เกาะผนังอยู่นิ่งๆเป็นเวลาหลายนาทีแล้วก็เดินวนไปกินใหม่นะครับผมแต่ถ้าเกิดไปเจอมนุษย์หรือมอนสเตอร์ตัวใหญ่กว่ามันจะตกใจในการวิ่งวนเป็นวงกลมอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะสงบสติอารมณ์ตัวเองได้ตัดกันมาแบบหน้าด้านๆกับสโมกชาวเก็กโคหรือที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าซูโมกุชุเราโดเกโกตุ๊กแกสายพันธุ์นี้มีสีสันที่สวยงามลำตัวของมันนั้นมีสีน้ำเงินอมฟ้ากึ่งสะท้อนแสง
เป็นสัตว์สังคมชอบอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะเราสามารถพบเจอมันได้ในบริเวณถ้ำที่ Scarlet Forest ตุ๊กแกสโมกชาวนั้นคือสายล่องหนแห่งวงการผนังที่แท้จริงมันมีอวัยวะที่เรืองแสงถูกเก็บไว้ใต้ผิวหนังเมื่อมีภัยเข้าใกล้ตัวมันเมื่อไหร่มันจะหรี่แสงลงและทิ้งสารที่เรืองแสงไว้เป็นเหยื่อลวงตาขณะหนีนั่นเองโอ้รอดอ๋อเอเบอร์รับริสาดกิ้งก่าชนิดนี้อาศัยอยู่ในเขตร้อนจัดในออยเวลส์เบซินและมักอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มหลวมๆเพื่อช่วยกันระแวดระวังภัยมันมีสังคมเล็กๆและมักพยักหน้าพูดคุยกันอยู่เสมอลำตัวของมันมีสีเขียวตัดกับลาวาอย่างโดดเด่นและไม่ดุร้ายเลยแม้แต่นิดเดียวพวกมันไม่ค่อยกลัวคนแต่มักจะตกใจกันเองซะมากกว่ามันเดินไปมาอยู่เต็มออยเวลส์เบซินไปหมดพบเจอได้ง่ายครับผมอาชัวรับริสาดนั้นเป็นกิ้งก่าแรหายากในออยเวลส์เบซินพวกมันไม่ค่อยปรากฏตัวมากนักอาชัวรับริสาดนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเอมเบอร์รับริสาดแต่มีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าและสีสันที่จัดจ้านกว่าพวกมันมักสนิทกันและพูดคุยกันอยู่เสมอจากการสันนิษฐานแล้วอาชัวรับริสาดนั้นเป็นเพียงแค่ Color Variant ของ Amber รับริสาดมากกว่าเป็นสายพันธุ์แยกจริงๆแต่ถ้าเกิดสังเกตแล้วการที่มันมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่านั้นนักวิจัยบางคนสันนิษฐานว่ากำลังอยู่ในช่วงระหว่างวิวัฒนาการเป็นสปีชีส์ใหม่นั่นเองพวกมันอยู่ได้ในทุกสภาพอากาศในออยเวลส์เบซินแต่โอกาสพบเจอค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับรับริสาดทั่วไปพฤติกรรมของมันนั้นมักจะอยู่สันโดษหรือบางทีก็อยู่กับพวกพ้องที่ต่างสายพันธุ์นั่นเองและเมื่อยามค่ำคืนในออยเวลส์เบซินมาถึงเหล่ากิ้งก่าต่างสายพันธุ์นี้ก็พากันหลับนอนไม่ว่าจะเป็นแอมเบอร์รับริสาดหรือแม้กระทั่งอาชัวรับริสาดแต่มันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่มันไม่ยอมนอนในยามค่ำคืนนั่นก็คือสเกลแบทนั่นเองสเกลแบทมีลักษณะคล้ายค้างคาวโดยมักจะแขวนตัวอยู่บนตามเพดานพื้นในที่มืดเช่นถ้ำที่ออยเวลส์เบซินหรือบางครั้งก็พบได้ในป่าที่ Scarlet Forest มันมักจะตื่นตัวในช่วงกลางคืนและออกล่าแมลงหรือสิ่งมีชีวิตบินขนาดเล็กเป็นอาหารพวกมันอยู่กันเป็นกลุ่มขนาดใหญ่บ้ากๆมีจำนวนประชากรที่เยอะบ้ากๆในยามค่ำคืนที่คุณเห็นอยู่นี้คือพวงไข่ของเทมเพเรตนูอูดราซึ่งแม่นูอูดราจะออกไข่อยู่ที่ออยเวลส์เบซินในยามค่ำคืนเท่านั้นเวลาออกไข่โดยประมาณของมันนั้นคือ 20 นาฬิกาในฤดูอินเครเมนซีไข่ของนูอูดรานั้นจะทำการฟักตัวได้ดีในเขตที่ร้อนมากๆและจะปฏิสนธิในวันถัดไปในตอนรุ่งเช้านั่นเองนูยาย่าหรือลูกของนูอูดรารูปร่างคล้ายหมึกจิ๋วลำตัวโปร่งแสงเล็กน้อยดวงตากลมโตและเคลื่อนไหวได้อย่างน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยครับผมการมีอยู่ของมันนั้นเป็นตัวชี้วัดสภาพแวดล้อมในฤดูเพนตี้ว่าอุดมสมบูรณ์มากน้อยเพียงใดและเอื้อต่อสภาพแวดล้อมต่อการขยายพันธุ์ของนูอูดราหรือไม่เดินทางกันมาต่อที่ไวเวอเรียนะครับผมที่นี่ดินแดนแห่งอารยธรรมโบราณผมเดินทางมาที่รังของสวีอูหรือชื่อภาษาอังกฤษที่เรียกว่าซูวูนั่นแหละครับผมไข่ของสวีอูนั้นคล้ายๆหลอดไฟธรรมชาติที่ห้อยอยู่บนเพดานของรังมันนั่นเองที่เห็นสวยงามแบบนี้มันมีตัวอ่อนอยู่ข้างในนะครับผมและในช่วงเวลากลางคืนในฤดูเพนตี้ที่ไวเวอเรียนั้นพวกมันก็จะเริ่มฟักตัวออกมาครับผมที่เห็นอยู่นี้คือตัวอ่อนของซูวูหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าซูโย่นั่นเองหรือชื่อภาษาจีนที่เรียกว่าสวีโย
พวกมันเริ่มเรืองแสงอ่อนๆและสามารถมองเห็นลวดลายบนผิวหนังที่บางใสได้โดยทั่วไปพวกมันจะเคลื่อนที่เป็นกลุ่มแต่ก็ไม่ใช่การรวมตัวกันอย่างมีระเบียบนะครับผมเพียงเพราะว่ามันฟักออกมาในเวลาเดียวกันเท่านั้นเองหลังจากพวกมันฟักตัวแล้วสารอาหารจากไข่จะหล่อเลี้ยงพวกมันไประยะหนึ่งส่วนอาหารที่กินหลังจากนั้นยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนั่นเองครับผมScarlet Joy Purse ปลาที่ว่ายตุ๊บปอกอยู่นั้นเป็นปลาคล้ายๆปลาตีนผสมลูกออสมันอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำทั่วไปใน Scarlet Forest Scarlet Joy Purse นั้นจัดอยู่ในหมวด Endemic Life ที่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมันเป็นปลาที่ขี้กลัวและขี้ตกใจบ้างๆเวลามันเจอคนหรือเจอมอนสเตอร์มันจะแตกกระเจิงเป็นวงกว้างแล้ววิ่งหนีกันไม่รู้ทิศรู้ทางนั่นเองและเมื่อมันรู้สึกถึงภัยอันตรายเมื่อไหร่มันจะชะโงกหน้าไปมาซ้ายขวาพร้อมกับเรืองแสงและยกครีบขึ้นเป็นการแจ้งเตือนระวังภัยแสงที่อยู่บริเวณหัวของมันนั้นนอกจากเอาไว้เตือนภัยแล้วยังเป็นการพูดคุยและจีบปลาตีนสาวได้อีกด้วยและนี่คือ Blink Anger ปลาชนิดนี้มาพร้อมกับประกายแสงอ่อนนุ่มส่องวับวาวราวกับไฟนำทางในความมืดมีรูปร่างคล้ายปลาน้ำลึกแต่แตกต่างจากเพื่อนร่วมสายพันธุ์ส่วนใหญ่เพราะมันปรับตัวให้ออกมาหากินได้แม้บนบกที่หน้าผากของมันนั้นมีอวัยวะเรืองแสงซึ่งไม่ใช่แค่เพียงเครื่องประดับแต่เป็นเครื่องมือสำคัญแสงนี้ใช้ดึงดูดสิ่งมีชีวิตเรืองแสงอื่นๆเช่นสปาร์เกอร์เจลลี่เพื่อเข้ามาให้ใกล้ตัวมันเพื่อเป็นอาหารหากคุณอยากพบเจอมันแล้วก็สามารถมาเจอมันได้ที่ Oilwell Basin ในสภาพอากาศ Plenty หรือ Fallow หรือเป็นช่วงที่อุดมสมบูรณ์นั่นเองถัดมามองให้สูงขึ้นอีกหน่อยจะพบแสงสีเหลืองนวลลอยเบาๆบนท้องฟ้านั่นคือ Sparker Jelly สิ่งมีชีวิต Endemic Life ที่นักวิจัยเชื่อว่ามีถิ่นกำเนิดมาจาก New World ไม่รู้ว่ามันข้ามน้ำข้ามทะเลมาได้ยังไงนะครับผมแต่ตอนนี้มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศในดินแดนแห่งนี้เรียบร้อยแล้ว Sparker Jelly ตัวเล็กสีเหลืองสดนี้เชื่อว่าเป็นเพศผู้ทั้งหมดของสายพันธุ์พวกมันลอยวนอยู่บนกลางอากาศเพื่อดึงดูดเพื่อนร่วมสายพันธุ์และอาจจะเป็นการสื่อสารระหว่างกันแต่ถ้าหากวันนั้นคุณโชคดีคุณอาจจะได้พบเจอดอกไม้เรืองแสงแห่ง Oilwell Basin ที่แท้จริงนั่นก็คือ Peony Sparker Jelly สายพันธุ์ที่ใหญ่กว่าสวยกว่าและเรืองแสงราวกับดอกไม้ไฟกลางอากาศ Peony นั้นเชื่อว่าเป็นเพศเมียทั้งหมดของสายพันธุ์ลำตัวใหญ่สีสันสดใสการปรากฏตัวของมันนั้นมาเพื่อผสมพันธุ์ขยายพันธุ์ Sparker Jelly มันจะทำการเขย่าตัวเพื่อปล่อยสเปิร์มให้กับเพศผู้หรือเรียกว่าพฤติกรรม broadcast spawning ในแบบสัตว์น้ำบางชนิดเหล่าฮันเตอร์สามารถจับมันได้นะครับผมทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กเลยย้อนกลับมาที่ Scarlet Forest อีกนิดนึงนะครับผมเราจะพาคุณไปดูปูสุดแสนน่ารักนั่นเองนั่นก็คือ Flora Shell Crab ครับ Flora Shell Crab นั้นเป็นปูธรรมชาติอาศัยอยู่ตาม Scarlet Forest พบเจอได้ง่ายพวกมันมีพฤติกรรมในการปลอมเป็นพืชชนิดหนึ่งและชอบมุดอยู่ใต้ดินในช่วงเวลากลางวันนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่มีภัยเข้าใกล้มันเมื่อไหร่มันก็จะออกจากดินแล้วก็เดินกระดึกมาที่ริมลำธารนะครับผมเพื่อกินแพลงก์ต้นในน้ำรวมถึงวัชพืชต่างๆด้วยนั่นเองพวกมันไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับผมจับมาดูเล่นได้ครับผมถัดมาอีกหนึ่งสายพันธุ์คือ Cruise Shell Crab Cruise Shell Crab นั้นกระดองเป็นสีออกชมพูนะครับผมมันอาศัยอยู่ใน Oilwell Basin กระดองของมันนั้นปกคลุมด้วยโคลนหรือน้ำมันตะกอนใน Oilwell นั่นเองเพื่อพรางตัวจากผู้ล่าและเจดีดอร์นั้นชอบกินปูชนิดนี้เป็นอย่างมากนะครับผมพฤติกรรมของมันนั้นก็ปูนะครับผมก็ปูนะฮะปูทั่วไปเลยครับผมเหมือนตัวแรกเลยครับก็มุดลงดินเดินออกหากินเป็นปกติครับผมที่เห็นอยู่นี้คือ Curio Shell Crab ครับผมปูตัวนี้พิเศษหน่อยมีรูปร่างที่ใหญ่กว่าปูทั่วไปและมักสะสมวัตถุโลหะโบราณไว้บนกระดองนั่นเองมันโผล่ได้ทุกที่นะครับผม
แต่จะหายากโอกาสพบเจอมีน้อยมากและมันมีพฤติกรรมที่หนีเร็วมากๆเมื่อเห็นผู้คนแต่ถ้าเกิดมันตกใจมันอาจจะทิ้งเหรียญไวเวิร์นคอนไว้คุณก็ได้นะครับผมเอาล่ะนะครับกระโดดกลับไปกระโดดกลับมาอยู่ตรงนั้นนะฮะกลับมาที่วินเวิร์ดอีกแล้วครับผมพามาดูกุ้งบกครับที่เราเห็นอยู่นี้คือกุ้งแลนด์ไลท์ชิมนะครับมันเป็นสัตว์ครัสเตเชียนขนาดเล็กจัดอยู่ในกลุ่มเอเดบิกไลฟ์ที่มีความสามารถพิเศษเหนือกว่ากุ้งทั่วไปนะครับผมเปลือกของมันมีความโปร่งใสและสะท้อนแสงได้กุ้งปกติแล้วจะกินแพลงก์ต้นเป็นอาหารใช่ไหมครับผมแต่กุ้งแลนด์ไลท์นั้นกินฟูกไรต์หินแก้วซิลิก้าที่เกิดจากฟ้าผ่าลงบนพื้นดินนั่นเองมันจะหลั่งสารพิเศษออกมาย่อยผิวของฟูกไรต์และเลมจุลินทรีย์และอินทรีย์วัตถุที่เกาะอยู่บนนั้นกระบวนการนี้ทำให้แร่ธาตุและสารอาหารบางอย่างสะสมในเปลือกของมันกลายเป็นความเรืองแสงที่เป็นเอกลักษณ์ในเชิงนิเวศกุ้งแลนด์ไลท์นั้นช่วยย่อยสลายและหมุนเวียนธาตุจากฟูกไรต์กลับคืนสู่สิ่งแวดล้อมนั่นเองถัดมาที่ลูกพี่ลูกน้องของมันนั้นก็คือ Pink Land Light Shrimp เจ้ากุ้งสีชมพูตัวนี้อาศัยอยู่ใน Oil Basin เท่านั้นปรากฏตัวได้ในทุกช่วงเวลาและทุกสภาพอากาศพวกมันจะรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณที่มีรอยรั่วของก๊าซไอน้ำขนตรงหัวและอกของ Pink Land Light นั้นจะสะสมอนุภาคก๊าซและไอน้ำเพื่อดึงดูดจุลินทรีย์ที่เป็นอาหารให้เข้ามาใกล้ๆแสงเรืองรองที่เห็นนั้นคาดว่าเป็นผลพลอยได้จากจุลินทรีย์ที่มันกินเข้าไปไม่ใช่การสร้างแสงโดยตรงแต่เป็นผลจากการบริโภคนั่นเองและนี่ก็คือ19 Endemic Life ต่างสายพันธุ์ต่างถิ่นที่อยู่อาศัยแต่ไม่ว่าพวกมันจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่อาศัยเดี่ยวหรืออยู่รวมกันเป็นฝูงทุกชีวิตนั้นล้วนมีบทบาทสำคัญต่อระบบนิเวศแห่ง Forbidden Land แห่งนี้แล้วพบกันใหม่กับ Monster อมตีนตอนต่อไปจะเป็นตัวอะไรสวัสดีครับผม